성경 말씀 요한복음 11장 읽겠습니다. จะขออ่านในพระคัมภีร์ยอห์นนะคะบทที่ 38절부터 44절까지 ตั้งแต่ข้อที่38ถึงข้อที่44นะครับยอห์นบทที่11ตั้งแต่ข้อที่38ถึงข้อที่44พระเยซูทรงสะเทือนพระทัยอีกจึงเสด็จมาถึงอุโมงค์ฝังศพอุโมงค์นั้นเป็นถ้ำมีหินก้อนหนึ่งวางปิดปากไว้พระเยซูตรัสว่าจงเอาหินออกเสียมาธาพี่สาวของผู้ตายจึงทูลพระองค์ว่าพระองค์เจ้าข้าป่านนี้ศพมีกลิ่นเหม็นแล้วเพราะว่าเขาตายมา4 วันแล้วพระเยซูตรัสกับเธอว่าเราบอกเจ้าแล้วมิใช่หรือว่าถ้าเจ้าเชื่อเจ้าก็จะได้เห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าพวกเขาจึงเอาหินออกพระเยซูทรงแหงนพระพักตร์ขึ้นตรัสว่าข้าแต่พระบิดาข้าพระองค์ขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงโปรดฟังข้าพระองค์ข้าพระองค์ทราบว่าพระองค์ทรงฟังข้าพระองค์อยู่เสมอแต่ที่ข้าพระองค์กล่าวอย่างนี้ก็เพราะเห็นแก่ประชาชนที่ยืนอยู่ที่นี่เพื่อเขาจะได้เห็นเพื่อเขาจะได้เชื่อว่าพระองค์ทรงใช้ข้าพระองค์มาเมื่อพระองค์ตรัสดังนั้นแล้วจึงเปล่งพระสุรเสียงตรัสว่าลาซารัสเอ๋ยออกมาเถิดผู้ตายนั้นก็ออกมามีผ้าพันมือเท้าและที่หน้าก็มีผ้าพันอยู่ด้วยพระเยซูตรัสกับเขาทั้งหลายว่าจงแก้ผ้าที่พันออกเสียแล้วปล่อยเขาเถิด 예, 제가 오늘 오전에는 요한복음 5장에 대해서 말씀을 전했습니다. เมื่อเช้าเนี่ยผมก็ได้สอนพระคำในยอห์นบทที่5ครับ 제가 이번 미얀마에 가서 목사님 말씀을 들으면서 많은 생각을 할 수 있었습니다. ครั้งนี้เองเมื่อตอนที่ไปที่ประเทศพม่าครับแล้วได้ฟังพระคำของอาจารย์เนี่ยผมก็ได้มีโอกาสได้คิดหลายๆอย่าง 많은 사람들이 도둑질하고 간음하고 악하게 살지만 คนมากมายครับก็ได้ล่วงประเวณีหรือว่าขโมยได้ใช้ชีวิตที่มันชั่วร้าย 그걸 진짜 죄로 여기나? แต่ว่าแต่สิ่งเนี้ยจะถูกคิดว่ามันคือความบาปหรือเปล่านะ 진짜 이렇게 살으면 안 되겠다. แต่ถ้าฉันใช้ชีวิตแบบเนี้ยคงไม่ได้แล้ว 영원한 멸망을 받을 것이다. ฉันคงได้รับความพินาศนิรันดร์แน่นอน 두려워하는 마음이 별로 없다는 거죠. แต่ก็ไม่ได้มีจิตใจที่รู้สึกว่ากลัวครับ 오히려 죄를 지으면서 즐기고 사는 거죠. กลายเป็นว่ายิ่งทำบาปแล้วก็สนุกไปกับการทำบาป 그래서 베데스다 연못에 있는 많은 병자들은 คนป่วยมากมายที่อยู่ที่รอบสระเบสธา 천사가 내려오기를 기다렸어요. ได้รอให้ทูตสวรรค์ลงมาครับ 그러면 자기가 제일 먼저 그 연못에 들어가서 나을 것을 믿었죠. แล้วก็เชื่อว่าตัวเองเนี่ยจะเข้าไปเป็นคนแรกแล้วก็จะหายจากโรค 자, 그렇게 살아가는 삶, ชีวิตที่ใช้มาแบบนี้ 그게 진짜 병신인데 เป็นเหมือนคนพิการครับ 병신이 되어가는 거죠. ก็คือกำลังจะกลายเป็นคนพิการ 근데 자기는 병신이 되어간다고 생각하지 않고 แต่ว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้คิดว่าตัวเองกำลังเป็นคนพิการ 베데스다 연못에 들어가면 병을 나을 걸 생각했지. คิดแค่ว่าถ้าเข้าไปที่สระเบสธาเนี่ยก็จะหายโรคได้ 그렇게 천사들을 기다리고 연못에 들어가는 그것이 병을 낫게 하는 게 아니고 ก็การที่รอทูตสวรรค์ลงมาแล้วก็เข้าไปในสระเบสธาเนี่ยไม่ได้ทำให้หายโรคครับ 더 병이 중해 가는 거죠. ก็คือยิ่งทำให้เป็นโรคมากขึ้นรุนแรงขึ้นไปอีก 근데 그 사실을 깨닫는 사람이 없다. แต่ว่าไม่มีคนที่รู้ถึงความจริงนี้ 그래서 우리가 뭐 또 더 좋은 집을 짓고 좋은 차를 사고 이런 육신의 어떤 평안함을 위해서 산다면 ถ้าเกิดว่าเราใช้ชีวิตเพื่อมีบ้านที่ดีขึ้นอีกหน่อยแล้วก็เพื่อความสบายของเนื้อหนัง 우리는 짐승에 불과하다. พวกเราก็เหมือนกับเป็นเพียงแค่สัตว์ครับ 제가 이제 오늘 오전에 이렇게 말씀을 이렇게 전했는데 เมื่อเช้าเนี่ยผมได้สอนพระคำแบบนี้ 오후에 형제들 4명이 찾아왔는 거라. ก็อย่างช่วงบ่ายเนี่ยก็มีบาร์เดอร์มาหาผม4 คน 이제 형제들이 이제 장가갈 때가 되니까 이제 정신 차리고 이제 마음을 바꾸나. ผมก็เลยคิดว่าหรือว่าพวกบาร์เดอร์เนี่ยเริ่มจะถึงวัยที่จะต้องแต่งงานแล้วเลยเริ่มตั้งสติได้แล้วเขาเปลี่ยนใจหรือเปล่า 4명이 찾아온 것은 기적적인 거죠. เพราะว่ามากัน4 คนแบบนี้นี่เหมือนกับเป็นปาฏิหาริย์ครับ
무슨 얘기를 할라? จะพูดเรื่องอะไรเหรอ 야, 오늘 말씀을 들으면서 이런 마음의 변화를 받게 됐습니다. หรือว่าเป็นเพราะว่าฟังพระคำเหล่านี้มาวันนี้แล้วก็รู้สึกว่าได้รับการเปลี่ยนแปลง 그런 얘기를 할 줄 알고 기대를 했는데 ผมก็คือคาดหวังมากเลยครับ คิดว่าเขาจะพูดแบบนี้ 나한테 허락을 받으러 왔대요. เขาบอกว่าเขามาขออนุญาตผม 그 무슨 허락인데? ผมเลยถามว่าอนุญาตอะไร 언제는 뭐 허락 받고 했나? ผมก็เลยถามเธอขออนุญาตฉันทำอะไรมาก่อนเหรอ 무슨 일이냐고. ผมก็เลยถามว่าเรื่องอะไร 아, 11월 지금 11월 달이죠. ตอนนี้เราเดือนพฤศจิกายนใช่ไหมครับ 22일 날, 23일 날. ก็อย่างวันที่ 22 그 무슨 달인데? 23ถามเป็นวันอะไร 22일 날이 토요일이고 ก็อย่างวันที่ 22เนี่ยเป็นวันเสาร์ 23일 날이 일요일이에요. เอาวันอาทิตย์เนี่ยก็คือวันที่ 23ครับ 어디 티오를 간다는 거죠. ก็คือจะไปเที่ยวครับ 어디를 가는데? ผมก็ถามจะไปไหน 뜨랑을 간대요. บอกว่าจะไปตรัง 뜨랑? ผมเลยถามตรัง 거기 킹이 동네인데 ผมบอกว่าเอาแถวนั้นมันเป็นละแวกบ้านของบัตเตอร์คิง 거기 뜨랑에 제일 유명한 섬이 창이든가요? 꺼창이든가? 뭐죠? 아? อ๋อจังหวัดตราดครับ 뜨랑. 그섬 이름이 뭐죠? มีชื่อเกาะว่าอะไรนะครับ ที่มีชื่อเสียงเกาะช้างหรือเปล่าครับ 꺼창. เกาะช้าง 거기가 그쪽 짠타불이죠. 그쪽 뜨랑 이쪽에 제일 아름다운 섬이라고 ก็ 말합니다. คือเป็นเกาะที่สวยงามในฝั่งของจังหวัดจันทบุรีหรือว่าจังหวัดตราดตรงนั้นครับ 거기 티오를 간다는 거지. ก็คือเขาจะไปเที่ยว 어? 일요일 날이잖아. ผมก็บอกว่าเอามันวันอาทิตย์ 에이, 일요일 날 줌으로 예배 보면 안 돼요. ก็เลยถามว่าเอาวันอาทิตย์ขอแบบนมัสการผ่านซูมได้ไหมครับ 그래서 제가 뭐라고 했냐면 ผมก็เลยได้พูดไปว่าแบบนี้ 그래 계속 그 여행 다니고 그래라. ผมก็เลยบอกงั้นก็ไปเที่ยวไปเรื่อย 그 제가 왜 그런 말을 했냐면 ๆทำไมผมถึงพูดแบบนั้นครับ 나는 생각을 할 때 이 나이가 됐으면 ผมคิดนะครับถ้าอายุเท่านี้ 벌써 30살이 됐는데 ก็คือถ้าอายุ 30살이 됐다면 30ถ้าอายุ 30แล้วครับ 빨리 장가 가가지고 ควรจะต้องรีบแต่งงาน 아내하고 가는 게 즐겁지 남자들이 가서 뭐가 즐겁냐? แล้วก็คือไปเที่ยวกับภรรยาก็น่าจะมีความสุขไปผู้ชายกันเองมันจะสนุกตรงไหน 그래 계속 뭐 여행 다니려면 앞으로 한 5년 10년 후에 결혼해. เขาบอกว่าโอเคถ้าเกิดว่าไปเที่ยวเรื่อยๆแบบนี้ถ้าอย่างนั้นก็เดี๋ยวอีกสัก5 ปี 10 ปีค่อยแต่งงาน 나는 이번 달에 결혼을 형제들을 시킬까 이런 생각을 했는데 จริงๆแล้วผมคิดครับว่าเอ๊ะหรือว่าเดือนนี้เราจะให้บาเดอร์แต่งงาน 근데 형제들은 결혼할 생각을 안 해요. แต่ว่าบาเดอร์ไม่คิดจะแต่งงานครับ 뭔 생각밖에 안 해요. คิดแค่อะไรครับ 빨리 티오 갈 거 생각하니까 เพราะคิดแค่จะไปเที่ยว 그래 마음대로 티오 다녀. งั้นผมก็เลยบอกว่างั้นไปเที่ยวให้ตามใจให้เต็มที่เลย 그럼 결혼을 한 10년 후에 해. งั้นแต่งงานเดี๋ยวอีกสัก10 ปีค่อยแต่ง 사람들은 오늘 말씀을 들었는데도 คนเราครับวันนี้ได้ฟังพระคำไปแล้ 말씀 ว 별로 관심 없어요. ไม่ค่อยสนใจพระค 오늘 말씀을 들은 사람이라면 ำถ้าเป็นคนที่ฟังพระคำในวันนี้ 그런 말 하기가 진짜 두려울 텐데 คงจะกลัวที่จะพูดประโยคนี้ออกมา 두렵다기보다도 부끄러울 텐데 คือมากกว่ากลัวครับน่าจะอาย 할 수 있다는 것이 무슨 말이겠습니까? แต่ถ้าพูดออกมาได้คือหมายความว่าอย่างไรครับ 우리는 말씀 별로 관심 없고 คือเราไม่ค่อยสนใจพระค 그냥 내 생각대로 세상을 사는 거예요. ำก็คือจะใช้ชีวิตตามความคิดของเรา 그래 뭐 여행 다니는 건 즐거운 일이야. ก็คืออย่างเราไปเที่ยวเนี่ยเป็นเรื่องที่สนุก 반대로 ในทางกลับกัน 복음 전하는 건 การเผยแพร่ข่าวประเสริฐ 에이 힘들어. เฮ้ยเหนื่อย 지금 우리가 글로벌 캠프 지금 준비할 때인데 ตอนนี้จริงๆเป็นตอนที่เรากำลังจะต้องเตรียมงาน global camp 지금 납사막을 한 달 동안 받았는데 อย่างตอนนี้เรารับสมัครมา1 เดือนแล้วครับ 100 몇 명밖에 못 받았어. คือได้แค่100 กว่าคนเองครับ 지금 막 그 스태프들은 납사막 못 받아가지고 지금 막 긴장하고 있는데 คืออย่างพวกสตาฟตอนนี้รับสมัครไม่ได้กำลังแบบกังวลอยู่เลยครับ 뭐 이제
그 별로 교회가 무슨 일을 하든지 ตอนนี้ที่โบสถ์จะทำงานอะไร 별로 관심 없어요. ก็ไม่สนใจครับ 그냥 내가 즐기고 내가 뭐 즐거운 일만 하면 그게 행복이라고 생각을 하는 경우가 많은데 ก็มีกรณีหลายครั้งครับที่คิดแค่ว่าแค่ฉันทำในสิ่งที่ฉันอยากทำก็คือสิ่งนั้นก็คือจะเป็นความสุข 자, 오늘 오전에도 베데스다 많은 사람들은 자기 육신의 쾌락을 위해 살았다는 얘기입니다. อย่างถ้าคนมากมายเมื่อเช้ากับที่พูดถึงคนมากมายที่อยู่ที่บ่อน้ำเบซาธาเนี่ยก็คือคนที่ใช้ชีวิต 육신의 쾌락을 위해서 사는 거예요. เพื่อความสบายของเนื้อหนังครับ 어떻게 하면 육신이 즐거울까? จะทำยังไงให้ฉันเนี่ยละเนื้อหนังของฉันมันสบาย 어떻게 병을 나을까? 무슨 병입니까? จะหายจากโรคนี้ได้ยังไงคือมันเป็นโรคอะไรครับ 이 육체의 병. ก็คือเป็นโรคของเนื้อหนัง 진짜 마음의 병을 낫고 싶어 합니까? อยากที่จะหายจากโรคของจิตใจบ้างไหมครับ 진짜 내 마음이 어떻게 하면 강하게 되고 어떻게 하면 진짜 마음이 아름답게 되는 그걸 생각을 합니까? คือได้คิดบ้างไหมครับว่าจะทำให้ยังไงให้จิตใจมันเข้มแข็งหรือทำให้จิตใจมันงดงาม 자, 자꾸 형제들이 그냥 아이고 놀러 갈 것 생각하면 อย่างถ้าพาเดอร์ก็คือคิดอย่างเดียวว่าจะไปเที่ยว 그래 놀러 다녀라. ผมก็เลยบอกงั้นก็ไป 그래 결혼을 한 10년 후에 하고. งั้นแต่งงานก็หลังจากนี้อีก10 ปีค่อยแต่ง 왜 우리가 하나님의 그 능력을 받지 못하고 이렇게 육신 가운데 살 수밖에 없겠습니까? ทำไมเราถึงไม่สามารถจะได้รับฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าเลยแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางเนื้อหนังแบบนี้ครับ 그게 진짜 어리석고 악하다는 마음에 하나도 없는 거죠. เพราะว่าในใจเนี่ยไม่เคยคิดว่ามันโง่เขลาและชั่วร้ายเลยแม้แต่ครั้งเดียว 그냥 육체의 어떤 쾌락을 위해 사는 거. การใช้ชีวิตเพื่อความสบายของเนื้อหนัง 세상 사람들이 그렇게 เพ 살으니까 ราะว่าคนบนโลกใบนี้ก็ใช้ชีวิตแบบ 나도 นี้ 그렇게 사는 게 뭐가 잘못입니까? ฉันใช้ชีวิตแบบนี้แล้วมันผิดตรงไหน 뭐 당연한 일이라고 생각을 하는데. คิดว่ามันเป็นเรื่องที่มันเป็นเรื่อ 자 งปกติ 오전에도 그런 얘기 했잖아요. เมื่อเช้าผมก็พูดเรื่องนี้ค 진짜 รับ 구원을 안 받은 사람들은 สำหรับคนที่ยังไม่ได้รับความรอด 간음을 크게 죄로 생각을 요새 안 합니다. ก็คือไม่ได้คิดว่าการล่วงประเวณีเป็นบาปครับ 거짓말하는 거, การโกหก 뭐 도둑질하는 거, หรือว่าขโมย 그거를 그렇게 그 죄책감을 느끼지 않고 세상을 살 수 있는 것이 지금 이 세상입니다. ก็โลกปัจจุบันเนี่ยก็คือไม่ได้รู้สึกว่าสิ่งเหล่านี้มันคือความผิดบาปอะไร 그러나 진짜 구원을 받은 사람들은 แต่สำหรับคนที่ได้รับความรอดแล้ว 그런 일을 하는 그 자체가 การที่เราทำสิ่งเหล่านี้ 진짜 하나님이 기뻐하실까? พระเจ้าจะพอพระทัยไหม 나는 내가 얘가 구원을 받기 전에 ก่อนที่ผมจะได้รับการชำระบาป 담배 피는 거, 술 먹는 거, ไม่ว่าจะเป็นการสูบบุหรี่หรือดื่มเห 뭐 ล้า 그게 무슨 큰 죄냐? จะเป็นความบาปอะไรใหญ่โต 뭐 หรอ 친구들하고 즐겁게 술 먹고 돌아다니는데 ก็คือกินเหล้าแล้วก็มีความสุขกับเพื่ 뭐 อน 담배 피는 거, 그 스트레스 많이 받을 때 담배 피면 그 스트레스가 좀 이제 사라지고 그런 거 얼마나 좋은 거냐? ๆอย่างสูบบุหรี่เนี่ยตอนที่เราเครียดเนี่ยมันก็สามารถจะคลายเครียดได้ 근데 구원을 받고 난 후에 แต่หลังจากที่ผมได้รับความรอดแล้ว 이 네 몸이 네 거가 아니야. ร่างกายของผมไม่ใช่ของผม 예수님의 피값으로 샀어. ซื้อมาด้วยพระโลหิตของพระเยซู 네 คริสต์ 안에 성령이 계신 줄을 네가 알지 못하느냐? ไม่รู้เหรอว่าในตัวเธอนี่มีพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ 그게 무슨 말이에요? หมายความว่าอย่างไงค 네가 รับ 담배를 필 때 ตอนที่สูบบุหรี่ 예수님은 얼마나 안타까워하냐? พระเยซูจะรู้สึกเสียดายขนาดไหน 얼마나 불편하냐? จะไม่สบายใจขนาดไหนครับ 그런 걸 전혀 내가 생각을 못 하고 있다가 ผมเนี่ยไม่สามารถจะคิดถึงเรื่องนี้ได้เลย 말씀이 내 마음에 딱 들어오니까 และเมื่อพระคำเข้ามาในใจของผม 그 담배 피고 싶은 마음이 다 사라지는 거예요. ใจที่อยากจะสูบบุหรี่ก็หายไปทั้งหมดครับ 신기한 거죠. เป็นเรื่องที่มหัศจรรย์มาก 자, 이런 얘기를 분명히 제가 오늘 오전에 했는데 เมื่อเช้าผมก็ได้พูดเรื่องนี้ครับ 형제들이 혼자 오면은 두려우니까 못 찾아왔는데 네 명이 같이 오니까 힘이 이제 받으니까 찾아올 수 있겠죠. อย่างพวกบาร์เดอร์ครับถ้ามาคนเดียวก็จะรู้สึกกลัวไม่กล้ามา แต่พอมา4 คนมันเหมือนมีคนมาเป็นเพื่อน ก็มีแรงมากขึ้น 자, 우리들은 어떤 일을 할 때 ตอนที่เราทำงานอะไรบางอย่าง 자꾸 옆에 사람들이 그렇게 담대하면 ถ้าเกิดว่าคนข้างๆของเราเนี่ยกล้าหาญ 자기도 그렇게 담대하게 하는 거예요. เราก็กล้าหาญที่จะทำ 그게 뭐 부끄럽다는 생각을 왜 안 하겠습니까?
แล้วทำไมถึงไม่คิดว่ามันน่าอาย 저 친구도 저렇게 샀는데 เอาเพื่อนคนนั้นก็ใช้ชีวิตแบบนี้ 나는 뭐 그렇게 못 살 게 뭐가 있어. แล้วทำไมฉันถึงใช้ไม่ได้ 그러면서 담대한 마음을 갖습니다. ก็เลยมีใจที่กล้าครับ 자, 오늘 더 자세히 얘기하고 싶은 것은 สิ่งที่ผมอยากจะพูดให้ชัดเจนมากขึ้นนะครับ 이스라엘 백성들이 애굽에서 나왔죠. ประชากรชาวอิสราเอลครับก็ออกมาจากประเทศอียิปต์ 가나안 땅까지 들어갈 때 ตอนที่เข้าไปที่แผ่นดินคานาอัน 그 광야 생활을 몇 년을 했어요? ได้ใช้ชีวิตอยู่ในถิ่นทุรกันดารทั้งหมดกี่ปีครับ 몇 년 했어요? กี่ปีครับ 에? กี่ปีครับ 자신이 별로 없어요. ไม่ค่อยมั่นใจหรอครับ 몇 년 했어요? กี่ปีครับ 40년. 40 ปี 그 애굽에서 가나안 땅의 거리가 ระยะทางจากแผ่นดินอียิปต์จนถึงคานาอัน 40일이면 걸어갈 수 있는 거리래요. ก็จริงๆแล้ว 40일. ก็คือเดินไปอ่ะถ้าจริงๆแล้วนะครับระยะทางเนี่ยเดินไป40 วันก็ถึงแล้ว 근데 몇 년 걸렸다고요? แต่ว่าใช้เวลากี่ปีนะครับ 40년. 40 ปี 그래서 40일을 걸어갈 수 있는 거리를 40년 걸어갔으니까 เพราะว่าเขาจริงๆเป็นระยะทางที่เดินไปถึงภายใน40 วันแล้วแต่เขาเดินไป40 ปี 얼마나 많은 시간을 허비한 겁니까? เขาเสียเวลาไปขนาดไหนครับ 왜 그렇게 많은 시간이 걸렸을까? ทำไมถึงใช้เวลานานขนาดนั้น 근데 이제 여기 성경에서 자세히 그 부분을 자세히 기록한 것이 ในพระคัมภีร์ครับในที่บันทึกเอาไว้ 이제 신명기 2장에 이런 말씀이 있습니다. ในกันดารวิถีในขอโทษนะครับเฉลยธรรมบัญญัติ 예, 2장 เฉลยธรรมบัญญัติบทที่ 13절부터 16절까지 읽겠습니다. 2เฉลยธรรมบัญญัติบทที่ 2ตั้งแต่ข้อที่13ถึงข้อที่16บัดนี้เจ้าทั้งหลายจงยกเดินข้ามห้วยเสเรตเราทั้งหลายจึงข้ามห้วยเสเรตและนับตั้งแต่เรามาจากคาเดชบาเนียจนถึงได้ข้ามลำธารเสเรตนั้นได้38 ปีจนสิ้นชาติพันธุ์นั้นคือคนทั้งหลายที่จะออกทัพได้นั้นตายหมดตามที่พระเจ้าทรงสัญญากับเขาไว้แท้จริงพระหัตถ์พระเจ้าได้ทรงต่อสู้เขาทรงทำลายเขาออกจากท่ามกลางค่ายจนเขาทั้งหลายสูญเสียหมดเหตุฉะนั้นเมื่อคนที่ออกทัพได้มาตายเสียหมดจากท่ามกลางคนเหล่านั้นแล้ว 자, 여기 가데스 바네아라는 곳에서 셀의 시내를 건너는 그 짧은 거리인데 จริงๆแล้วจากเมืองที่เรียกว่าคาเดชบาเนียแล้วมาข้ามลำธารเสเรตนั้นจริงๆมันเป็นระยะทางที่สั้นครับ 근데 거기를 건너는데 몇 년 걸렸다고요? แค่ข้ามไปตรงนั้นใช้เวลาเท่าไหร่ครับ 38년. 38 ปี 다른 데에서는 정상적으로 걸어서 왔는데 อย่างที่อื่นเนี่ยเดินมาแบบปกติ 제일 많이 이제 그 시간을 허비한 곳이 이 가데스 바나에서 세레이라는 그 시내를 건널 때 38년을 걸렸다는 거죠. อย่างช่วงระยะทางที่เสียเวลามากที่สุดครับก็คือตั้งแต่จากคาเดชบาเนียมาจนถึงลำธารเสเรตครับ 그래서 제가 왜 이렇게 됐을까라고 생각해 봤는데 ผมได้ลองคิดเขาทำไมมันเป็นแบบนี้ 가데스 바네아라는 곳은 12명의 정탐꾼들이 가나안 땅을 정복하고 온 곳이에요. อย่างที่คาเดชบาเนียเนี่ยก็จะเป็นที่ที่ผู้สอดแนมทั้ง12คนเนี่ยไปดูที่คานาอันแล้วก็กลับมาที่นี่ครับ 가서 뭐라고 그랬습니까? แล้วได้พูดว่ายังไงครั 갔다 와가지고 10명의 정탐꾼이 กลับมา10คนได้พูดว่าอะไรครับ 거기에는 안악자손이 있다. 그 가나안 땅에 들어가면 안악자손이 있다. ที่นั่นเนี่ยมีลูกหลานถ้าเข้าไปในแผ่นดินคานาอันเนี่ยมีลูกหลานของอานาค 그들은 막 키도 크고 장대해가지고 เพราะว่าเขาเนี่ยสูงใหญ่มาก 우리가 그곳에 들어가면 그들의 밥이 될 거야. ถ้าเราเข้าไปที่นั่นเราจะไปเป็นอาหารของเขา 그 정탐꾼 10명이 하는 말을 믿은 거죠. ก็คือเชื่อคำพูดของคนสอดแนม10คนนั้น 그러니까 두려움이 더 커진 거예요. ทำให้ความกลัวเนี่ยใหญ่โตขึ้นอีก
자, 그러면서 38년 동안 못 들어가는 거예요. ทำให้ 38 ปีเนี่ยก็เลยยังไม่สามารถจะเข้าไปได้ครับ 누구의 말이 그 마음에 더 커져가는 เพ 것입니까? ราะว่าในใจของเขาเนี่ยมีคำพูดของใครครับที่มันใหญ่โตใน 10명의 ใจ 정탐꾼들이 말하는 말을 믿으면서 เพราะว่าเชื่อคำพูดของคนสอดแนม10 คนนั้นครับ 이 시내를 못 건너가는 거예요. ก็เลยไม่สามารถจะข้าม 이제 ลำธารนี้ไป 시내를 ได้ 건너서 지금 이제 가나안 땅에 들어가야 되는데 จริงๆเราต้องข้ามลำธารนี้แล้วเข้าไปในแผ่นดินคานาอัน 못 건너는 거예요. ก็ไม่สามารถจะข้ามไปได้ครับ 그걸 못 건너는 기간이 38년이나 걸렸던 거죠. คือใช้เวลาทั้งหมด 38 ปีที่ไม่สามารถจะเข้าไปในแผ่นที่จะไม่สามารถที่จะข้ามลำธารได้ 제가 오늘 오전에도 그런 얘기했죠. เมื่อเช้าผมก็ได้พูดถึงเรื่องนี้ครับ 38년 된 병자. ชายป่วย 38 ปี 왜 38년 동안 병을 못 나았습니까? ทำไมตลอด 38 ปีเขาถึงไม่หายจากโรคครับ 내가 조금만 더 힘이 있으면 내가 베데스다는 내 힘으로 들어갈 거야. ถ้าเกิดว่าฉันมีแรงอีกสักหน่อยเนี่ยก็คงจะเข้าไปในสระเบสทาด้วยแรงของฉัน 자기를 믿는 마음이 커져가면 갈수록 ยิ่งจิตใจที่เชื่อตัวเองมันเติบใหญ่ขึ้นเท่า 병이 ไหร่ 더 중해갔던 거죠. ก็คือทำให้โรคเนี่ยมันก็ยิ่งร้ายแรง 그것이 ขึ้น 얼마나 더럽고 악한지를 그들은 몰랐던 거죠. เพราะเขาไม่รู้ว่าเนี่ยคือสิ่งที่สกปรกและชั่วร้ายแค่ 내가 ไหน 나를 사랑하고 การที่ฉันรักฉัน 육을 ตัวฉัน 사랑하고 รักเนื้อหนัง 육체의 쾌락을 사랑하는 것이 และรักความสบายของเนื้อหนัง 하나님이 주신 세계에 못 들어가게 하는 거예요. ทำให้ไม่สามารถเข้าไปในโลกที่พระเจ้าได้เตรียมไว้ให้ 미안한데 ต้องขอโทษด้วยนะครับ 제 아내는 그래요. ภรรยาของผม 아니 ได้บอก 형제들 ว่า 빨리빨리 결혼시키지 왜 안 시켜 그러는 거예요. ก็เลยมาบอกผมว่าเนี่ยทำไมไม่รีบให้พวกบาร์เดอร์แต่งงานล่ะทำไมไม่ให้แต่งงานสักที 내가 안 시킵니까? ผมเหรอครับที่ไม่ให้แต่ง 오늘 간증 들어보니까 ได้พอได้ฟังคำพยาน 결혼할 마음 있습니까? พอมีใจจะแต่งไหมครับ 시간만 있으면은 어디 놀러 갈 생각이 더 큰데 ถ้ามีเวลาเนี่ยมีใจว่าอยากจะไปเที่ยวมากกว่า 우리는 진짜 하나님의 인도를 받는 것보다도 พวกเราเนี่ยมากกว่าการที่เราจะได้รับการจูง 그냥 นำจาก 육신에 พระเจ้า 끌려 사는 것을 더 좋아해요. ชอบที่จะถูกลากจูงไปโดยเนื้อหนังครับ 그러니까 이스라엘 백성들은 지금 광야에 있으면서 ประชากรชาวอิสราเอลเนี่ยตอนที่อยู่ในถิ่นทุรกันดาร 가나안 땅에 들어가는 걸 진짜 기다리고 빨리 들어가고 싶은 게 아니고 ไม่ใช่ว่ารอแล้วเพื่อจะได้เข้าไปในแผ่นดินคานาอัน 들어가기 싫은 ก็ 거예요. คือไม่อยากจะเข้าไปครับ 믿음을 배우고 싶은 게 아니고 ไม่ใช่ว่าอยากจะเรียนรู้ความ 믿음 เชื่อ 배우기 싫은 거예요. ไม่อยากจะเรียนรู้ความเชื่ 믿음 อ 배우고 살면 ถ้าเรียนรู้ความเชื่อ 그 내 육신대로 못 살잖아요. ไม่สามารถจะใช้ชีวิตตามเนื้อหนังของตัว 그래서 เอง 내 마음대로 세상을 더 살고 싶은 마음이 더 강한 거죠. ทำให้ใจที่อยากจะใช้ชีวิตตามเนื้อหนังของตัวเองเนี่ยมันแข็งแกร่งยิ่งกว่า 자, 그런 사람들이 60만 명이 있었는 거예요. ก็คือคนเหล่านี้ครับก็มีทั้งหมด6 이스라엘 0,000 คน 백성들이 60만 명이 나왔는데 ประชากรชาวอิสราเอลเนี่ยออกมาทั้งหมด 600,000 คน 육을 더 사랑하고 แต่ว่ารักเนื้อหนังยิ่ 또 งกว่า 편한 것을 좋아하는 사람. คนที่ชอบความสบายยิ่งกว่า 제가 이 말씀을 다시 생각해 보면서 ผมได้คิดถึงพระคำนี้อีกครั้งห 왜 นึ่ง 하나님은 38년을 기다렸나? ทำไมพระเจ้าถึงได้รอตลอด 38 ปี 육을 사랑하는 사람, คนที่รักเนื้อหนัง 자기 육체만을 염려하는 사람. คนที่กังวลเพียงแค่เนื้อหนังของตัว 그 เอง 사람들이 다 진멸당할 때까지 รอจนกว่าคนเหล่านี้จะถึงความพินาศทั้งหมด 기다렸던 거죠. ก็รออยู่ครับ 여러분들 마음속에 육을 사랑하는 마음을 끝까지 버리지 않는 마음을 가질 때가 있는데 มีตอนที่ในใจของเราเนี่ยก็คือที่รักในเนื้อหนัง 그것이 진멸 다 되었다는 것을 믿는 믿음이 생길 때요. อย่างตอนที่เรามีความเชื่อครับว่าใจนี้เองเนี่ยมันก็คือพินาศแล้ว 가나안 땅에 들어갈 수 있는 거죠. ถึงได้จะสามารถเข้าไปในแผ่นดินคานาอันได้ 내가 육을 섬기면서 ถ้าเกิดว่าฉันเนี่ยปฏิบัติเนื้อหนัง 하나님을 섬길 수는 없는 거예요. ก็จะไม่สามารถที่จะปฏิบัติพระเจ้าได้ 두 주인을 섬길 수 없는 거예요. เราไม่สามารถจะปฏิบัติเจ้านาย2 คนได้ 내가 육을 좋아하면 육을 따라서 살게 되는 거고요. ถ้าเกิดว่าเราชอบเนื้อหนังเราก็จะใช้ชีวิตตามเนื้อ 내가 หนัง 진짜 영적인 세계를 사모하면 영적인 세계의 인도를 받을 수 있는 것입니다. ถ้าเกิดว่าเรามีใจที่มันปฏิบัติกับโลกแห่งจิตวิญญาณเราก็จะได้ใช้ชีวิตตามโลกแห่งจิตวิญญาณ
자, 여기서 오늘 참 중요한 얘기는 เรื่องสำคัญในวันนี้ครับ 여기 15절에 이런 말이 있어요. ใน 신명기 2장 15절. ในเฉลยธรรมบัญญัติบทที่2ข้อที่15มีคำพูดแบบนี้ครับ 여호와께서 손으로 그들을 치사 진중에 멸하신 고로 필경은 다 멸절되었더라. แท้จริงพระหัตถ์พระเจ้าได้ทรงต่อสู้เขาจนทรงทำลายเขาจากท่ามกลางค่ายจนเขาทั้งหลายสูญเสียหมด 60만 명이요. ใน 600,000 คนค 육을 รับ 사랑하고 คนที่รักในเนื้อหนัง 그것이 다 진멸할 때까지 จนคนเหล่านี้เนี่ยสูญหายไปทั้งหมด 38년을 걸린 거죠. ใช้ทั้งหมด 38 ปีครับ 그만큼 우리가 육을 사랑하고 คือเท่ากับสิ่งนี้เองเราก็คือรักเนื้อหนัง 고집이 세죠. แล้วก็ดื้อครับ 아무리 버리라 해도 안 버리는 거죠. ก็คือไม่ว่าจะถูกทิ้งยังไงก็ไม่ 아무리 ถูก 네 ทิ้ง 생각을 따라 살지 말라 해도 บอกว่าจะอย่าติดตามความคิดข 우리는 องตัวเอง 계속 우리 생각을 따라 살고 เราก็ยังตามความคิดของตัวเอง 감정을 따라 살고 และใช้ชีวิตตามอารมณ์ 말씀 자체를 안 믿고 ไม่เชื่อพระค 그냥 생각만 믿고 세상을 사는 거죠. ำแล้วก็เชื่อแค่ความคิดของตัวเองแล้วใช้ชีวิต 자, 60만 명이 애굽에서 나왔는데 คน 600,000 คนเนี่ยออกมาจากอียิปต์ 그들은 광야 생활을 하면서 เขามาใช้ชีวิตอยู่ในถิ่นทุรกันดาร 만나가 없을 때 ตอนที่ไม่มีมันนา 하나님을 원망하고 ก็บ่นว่าพระเจ้า 물이 없을 때 ตอนที่ไม่มีน้ำ 하나님을 원망하고 불평했던 많은 사람들 ก็ไม่พอใจแล้วก็บ่นว่าพระเจ้า 그런 사람들이 다 진멸되고 เมื่อคนเหล่านี้สูญสิ้นไปทั้งหมด 새로 태어난 사람 คนที่เกิดใหม่ 그 광야에 생활하면서 다시 태어난 사람이 있었어요. มันมีคนครับที่ตอนที่ใช้ชีวิตอยู่ในถิ่นทุรกันดารแล้วเกิดใหม่ตอน 그 นั้น 사람들이 가나안 땅에 들어가는데 ก็คือคนเหล่านี้เอง 그 ที่ได้เข้าไปแผ่นดิน 사람들은 คานาอัน 옛날 그 애굽에서 나온 사람하고 다른 마음이 가지고 있었던 게 뭐냐면 คนใหม่คนเหล่านี้มีจิตใจที่แตกต่างจากคนที่ออกมาจากแผ่นดินอียิปต์ก็คือ 애굽의 그 어떤 세계를 맛본 사람들은 그냥 어려우니까 애굽으로 다시 돌아가려는 생각밖에 없어요. เพราะว่าคนที่เคยอยู่ที่อียิปต์เคยประสบกับสิ่งนั้นแล้วเขาก็พอเกิดความยากลำบากก็อยากที่จะกลับไปที่อียิปต์ครับ 애굽이 더 좋게 생각하니까 เพราะคิดว่าอียิปต์ดีกว่า 조금만 어려움이 있으면 มีความยากลำบากนิดหน่อย 그 다시 애굽으로 간다는 거죠. ก็คือจะกลับไปที่อียิปต์ 근데 그 시대 그 사람들이 다 진멸당하고 คนเหล่านั้นเองถูกทำลายจนสิ้นไป 새로운 세대가 이제 새로운 사람들이 태어난 사람들은 อย่างคนที่เกิดใหม่ยุคใหม่นี้ 빨리 이제 가나안 땅에 들어가고 싶은 거예요. ก็อยากจะรีบเข้าไปแผ่นดินคานาอันครับ 야, 우리가 가나안 땅에 들어가면 ถ้าเราเข้าไปแผ่นดินคานาอัน 그들이 우리를 두려워할 거야. คนเหล่านั้นเนี่ยจะกลัวเรา 다 옛날 애굽의 세계에서 맛본 사람들은 สำหรับคนที่เคยสัมผัสโลกในตอนที่อยู่ที่อียิปต์ 아, 우리가 가나안 땅에 들어가면 아나소니 우리 잡아먹을 거야. ถ้าเกิดว่าเราเข้าไปในแผ่นดินคานาอันนะลูกหลานของอานาคจะจับเรากิน 두려운 마음이 더 커진 거예요. 큰 거예요. คือใจที่หวาดกลัวเนี่ยยิ่งใหญ่กว่า 근데 새로 태어난 사람들은 แต่สำหรับคนที่เกิดใหม่ 우리가 가나안 땅에 들어가면 ถ้าเราเข้าไปในแผ่นดินคานาอัน 가나안 땅 사람들이 우리를 두려워할 거야. คนแผ่นดินคานาอันเนี่ยจะกลัวพวกเรา 이런 마음을 하나님이 만들어 줬다는 거죠. พระเจ้าได้สร้างจิตใจแบบนี้ 왜 ให้ค 그걸 รับ 알 수 있느냐면 รู้จากตรงไหนครับ 25절에 보면요. ถ้าดูในข้อที่ 25 ครับ 함께 읽겠습니다. อ่านพร้อมกันนะครับ ตั้งแต่วันนี้ไปเราจะให้ชนชาติทั้งหลายทั่วใต้ฟ้าคลั่นคล้ำต่อพวกเจ้าและกลัวเจ้า คนประเทศผู้จะได้ยินข่าวเรื่องเจ้าจะกลัวตัวสั่นและมีความระทมเพราะเจ้า 자, 38년 동안 광야 생활을 했던 사람들. อย่างคนที่ใช้ชีวิตมาตลอด 38 ปีในถิ่นทุรกัน 야, ดาร 너희들 빨리 가나안 땅에 들어가라 그러니까. พอบอกให้รีบเข้าไปในแผ่นดินคานาอัน 거기 아나자손 있는데 어떻게 우리가 들어가요? เรามีที่นั่นมีลูกหลานของอานาคเราจะเข้าไปยังไง 차라리 그냥 애굽으로 돌아가는 게 낫겠어요. กลับไปอียิปต์ยังดีกว่า 두려움으로 가득 차 있고 มีแต่ความกลัวเต็มไปหมด 원망으로 ครับ 가득 차 있고 มีแต่คำบ่น 욕망으로 가득 차 있는 มีแต่ค 거예요. วามโลภครับ 그런 사람들은 สำหรับคนเหล่านั้น 40년 광야 생활을 하면서 ใช้ชีวิตอยู่ในถิ่นทุรกันดารเป็นเวลา 40 다 ปี 진멸당했어요. แล้วก็เจอกับการทำลายจนพินาศ
그리고 새로운 세대가 태어나 가지고 แล้วเมื่อยุคใหม่เด็กเด็กได้เกิดมา 가나안 땅에 들어가는 겁니다. ก็เลยเข้าไปในแผ่นดินคานาอัน 자, 그러면서 하나님이 그 새로운 세대 사람들에게 말을 하는 거죠. แล้วพระเจ้าได้บอกกับเด็กรุ่นใหม่เหล่านี้ครับ 오늘부터 그랬습니다. ว่าตั้งแต่วันนี้ไป 천하 만민이 너를 무서워할 것이니라. เราจะให้ชนชาติทั่วทั้งหลายทั่วใต้ฟ้ากลัว 모든 เจ้า 사람이 우리를 두려워할 หมาย 것이다. ความว่าคนทั้งหมดเนี่ยจะกลัวเจ้า 우리가 들어가면 ถ้าเราเข้าไป 그 가나안 땅을 다 정복하니까 แล้วเพราะว่าเราจะเข้าไปครองแผ่นดินนั้น 그 가나안 땅의 사람들이 이스라엘 백성들을 무척 두려워할 거라는 거죠. หมายความว่าคนในแผ่นดินคานาอันเนี่ยก็จะกลัวประชากรชาวอิสราเอล 그래서 ครับ 막 그 가나안 땅의 사람들이 막 벌벌벌벌 떤다는 겁니다. หมายความว่าคนคานาอันเนี่ยกำลังตัวสั่นอยู่ครับ 야, 이 말씀을 다시 생각해. เมื่อผมได้คิดถึงพระคำนี้อีกครั้ 제가 งหนึ่ง 오늘 왜 이런 말씀을 얘기를 하고 싶었냐면 ทำไมผมถึงอยากพูดเรื่องนี้ในวันนี้ 이번에 목사님이 미얀마 오셔가지고 ครั้งนี้ที่อาจารย์ได้มาที่พม่าครับ 첫날 저녁이에요. ก็ยังวันแรกในช่วงเย็น 이 요한복음 11장 말씀을 전하셨습니다. อาจารย์ได้สอนพระคำในยอห์นบทที่11นี้ 제가 오늘 조금 전에 읽었죠. ก็เมื่อกี้ผมก็ได้อ่านพระคำใช่ไหมครับ 이 말씀을 전하면서 목사님이 뭐라고 말씀하셨냐면 อาจารย์ได้สอนพระคำนี้แล้วก็ได้พูดแบบนี้ครับ 우리는 작은 예수입니다. พวกเราเนี่ยคือพระเยซูองค์น้อย 여러분 믿습니까? ทุกท่านเชื่อหรือเปล่าครับ 우리가 작은 예수라고? ว่าพวกเราเป็นพระเยซูองค์น้อย 네? 우리가 예수라고 믿습니까? เชื่อไหมครับว่าเราคือพระเยซู 예수가 간음하는 거 좋아해요? พระเยซูจะชอบการล่วงประเวณีเหรอครับ 매일 놀러 다니는 거 좋아해요? หรือชอบไปเที่ยวทุกวัน 술 먹는 거 좋아해요? หรือชอบกินเหล้า 우리는 뭘 좋아해요? แต่พวกเราเนี่ยชอบอะไรครับ 술 먹는 거 좋아하고 ชอบดื่มเหล้า 놀러 다니는 거 좋아하고 ชอบไปเที่ยว 아, 저 친구들은 매일 놀러 다니는데 คนเพื่อนเนี่ยไปเที่ยวกันทุกวันเลย 너 일요일 날 교회 가가지고 무슨 짓이야? ไปโบสถ์วันอาทิตย์ทำอะไร 너 미쳤어? บ้าหรือเปล่า 친구들이 그런 말을 하니까 พวกเพื่อนพูดแบบ 또 นี้ 육신이 그런 말을 하니까 แล้วเนื้อหนังก็พูดแบบนี้ 그냥 육신을 따라서 가는 것이 และตามเนื้อหนังไปนั้น 전혀 부끄러움이 없는 거죠. ก็เลยไม่ได้รู้สึกอายครับ 우리는 육을 따라가는 걸 좋아하고 เราเนี่ยชอบที่จะตามเนื้อหนังไป 친구 주위 사람들은 육을 따라서 세상을 살으니까 เมื่อคนรอบข้างเนี่ยใช้ชีวิตตามเนื้อหนัง 그렇게 사는 사람이 부럽고 ก็รู้สึกอิจฉาคนที่ใช้ชีวิตแบบนั้น 내가 복음을 전하면 ถ้าฉันเผยแพร่ข่าวประเสริฐ 친구들이 너 미쳤냐 เพื่อนก็จะบอกว่าเธอบ้าหรือเปล่า 그런 말을 들으니까 พอได้ยินคำเหล่านี้ 복음 전하는 게 두려운 거예요. ก็เลยรู้สึกกลัวที่จะเผยแพร่ข่าวประเสริฐ 내가 복음 전하면 사람들이 구원을 받겠나? ถ้าฉันเผยแพร่คนจะได้รับการชำระบาปเหรอ 그건 복음 전하는 거 힘들어. การเผยแพร่ข่าวประเสริฐเนี่ยลำบาก 그래서 복음 전하는 걸 무척 두려워하는 거예요. ก็เลยรู้สึกกลัวที่จะเผยแพร่ข่าวประเสริฐ 뭘 좋아합니까? ชอบอะไรครับ 놀러 가는 거. ชอบไปเที่ยว 그게 나에게 행복을 줄 거라고 믿지. เชื่อว่าสิ่งนี้จะให้ความสุขกับฉัน 복음을 전하는 그것이 การที่เราเผยแพร่ข่าวประเสริฐ 나에게 행복을 줄 거다. สิ่งนี้จะให้ความสุขกับฉัน 믿습니까? เชื่อไหมครับ 여러분들은 복음을 전해서 진짜 하나님이 나를 행복하게 해줄 걸 안 믿어요. เพราะว่าทุกท่านเนี่ยไม่เชื่อค่ะว่าเราเนี่ยถ้าเผยแพร่ข่าวประเสริฐพระเจ้าจะให้ความสุขกับเรา 여러분 물론 음악하는 것도 좋고 แน่นอนค่ะว่าการที่เราเล่นดนตรีก็ดี 뭐 자기 취미 생활하는 것도 좋지만 หรือว่ามีงานอดิเรกอะไรก็ดี 그걸로 우리가 행복을 느낄 수는 없습니다. แต่เราไม่สามารถจะรู้สึกถึงความสุขผ่านทางสิ่งเหล่านี้ได้ครับ 우리가 진짜 행복할 때는요. ตอนที่เรามีความสุขจริง 나를 통해서 한 사람이 구원을 받을 때, ๆ ตอนที่ผ่านทางเราแล้วมีคนที่ได้รับความรอดครับ 또 내 가족들이 구원을 받을 때, หรือตอนที่ครอบครัวเราได้รับความรอด 진짜 행복합니다. ตอนนั้นเนี่ยเป็นตอนที่มีความสุขจริง 그것은 뭐 거창에 가가지고 뭐
그 섬에 가가지고 수영하고 즐거고 노는 거하고 그거하고 비교할 수가 없습니다. คือมันไม่สามารถจะเปรียบเทียบกับการที่ไปเกาะช้างไปว่ายน้ำไปเที่ยวได้เลยครับ 근데 우리 마음에 지금 어떤 마음이 형성이 되어 있습니까? แต่ว่าในใจของเราเนี่ยมีจิตใจแบบไหนถูกสร้างขึ้นครับ 복음을 전하는 건 두려운 일이에요. การที่เราจะเผยแพร่ข่าวประเสริฐเนี่ยเป็นเรื่องที่น่ากลัว 놀러 가는 건 즐거운 일이고 ไปเที่ยวเนี่ยเป็นเรื่องที่สนุก 이런 마음이 우리 마음에 강하게 우리를 찾고 있으니까 เพราะว่าในใจของเราเนี่ยมีจิตใจแบบนี้แข็งแกร่ง 그 อยู่ในใจ 생각에 이끌려서 세상을 살지 ทำให้เราถูกลากไปโดยความคิดนั้น 하나님이 주신 마음을 가지고 세상을 살지를 않습니다. เลยไม่ใช้ชีวิตตามที่พระเจ้าให้ครับ 자, 오늘 여기 신명기 2장 25절에서 ในเฉลยธรรมบัญญัติบทที่2ข้อที่25ครับ 우리가 복음을 전하는 것을 การที่เราเผยแพร่ข่าวประเสริฐ 사단이 무척 두려워하는 거예요. มารซาตานรู้สึกกลัวมากครับ 그리고 우리가 복음을 전하면 ถ้าเกิดว่าเราเผยแพร่ข่าวป 구원을 ระเสริฐ 받기 때문에 แล้วก็ได้รับความรอด 사단이 무척 싫어하는 거예요. มารซาตานเลยเกลียดสิ่งนี้ 그래서 우리는 사단의 음성을 듣고 แล้วเราก็เลยฟังเสียงของมารซาตาน 복음 전하는 거 우리도 싫어하는 거라. ทำให้เราก็เลยเกลียดการเผยแพร่ข่าวประเสริฐ 근데 우리는 진짜 우리 마음 깊숙한 곳에 แต่ว่าในใจลึกๆของเรา 진짜 좋아하는 것은 สิ่งที่เราชอบครับ 복음 전하는 건데 คือการเผยแพร่ข่าวประเสริฐครับ 근데 우리는 복음 전하는 것을 싫어한다고 믿고 있으니까 แต่เป็นเพราะว่าเราเชื่อว่าเราไม่ชอบที่จะเผยแพร่ข่าวประเสริ 우리는 ฐ 그 믿음대로 되는 거예요. มันก็เลยเป็นไปตามความเชื่อครับ 아, 난 복음 전하기 싫어. ฉันไม่อยากจะเผยแพร่ 그렇게 자꾸 말을 และ 하니까 พูดแบบนี้เรื่อย 그런 사람이 되는 겁니다. ๆ ก็เลยกลายเป็นคนแบบนั้น 아, 나는 놀러 다니는 게 좋아. ฉันเนี่ยชอบไปเที่ยว 그러면 놀러 다녀라. งั้นก็ไปเที่ยว 그래서 내가 형제들한테 ผ 그랬어. มเลยพูดกับบาเดอร์แบบนี้ครับ 너 놀러 다니기 좋아하면 ก็บอกว่าโอเค ถ้าเธอชอบเที่ยว 놀러 계속 다녀. ถ้าอย่างนั้นก็ไปเที่ยวเรื่อย 그럼 결혼은 한 10년 후에 해. ๆ งั้นเดี๋ยวแต่งงานเขาอีกสัก10 ปีค่อยแต่ง 조금 생각할 수 있는 사람이라면 ถ้าเป็นคนที่คิดได้นะค 아니 รับ 지금 나이가 30살이라면 ถ้าเกิดว่าตอนนี้อายุ30แล้ว 이렇게 놀러 다녀가지고 แล้วไปเที่ยว 내가 언제까지 이렇게 살 건가. แล้วฉันจะใช้ชีวิตแบบนี้ไปถึ 그리고 งเมื่อไหร่ 오늘 오전에 말씀도 들었는데 เมื่อเช้าก็ฟังพระคำแล้ว 그 말씀이 하나 마음에 들어가지 않는다는 마음이 들으니까 แล้วพอมันรู้สึกว่าใจพระคำเนี่ยไม่ได้เข้าไปในใจแม้แต่นิดเดียว 사람들이 뭐예요? 귀머거린가? ก็คือคิดว่าเอ๊ะหรือว่าคนเป็นหูหนวก 오늘 말씀을 들었나? วันนี้ได้ฟังพระคำหรือเปล่า 말씀을 들었다면 ถ้าได้ฟังพระค 이 말을 하려고 하다가 ำจะพูดคำนี้ออกมา 부끄러울 텐데 คงรู้สึกอาย 부끄러움도 없나? ไม่ได้รู้สึกอายอะไรเล 그래서 ย 제가 그런 말을 했어요. ผมเลยได้พูดแบบนี้ครับ 아니 일요일 날 예배 드리는 중요한 시간인데 อย่างวันอาทิตย์เนี่ยเป็นวันสำคัญที่เราจะต้องนมัสการ 아니 쉬는 날 평일 날도 있는데 왜 꼭 일요일 날 가야 되냐? ว่าถ้าเกิดอย่างจริง ๆ แล้วมันมีวันหยุดที่เป็นวันธรรมดาเนี่ยก็ไปวันนั้นก็ได้ทำไมต้องไปวันอาทิตย์ 예배를 그렇게 중요하게 생각을 안 하죠. ก็คือไม่ได้คิดว่านมัสการสำคัญขนาดนั้นครับ 말씀 들어도 되고 안 들어도 되고 ฟังพระคำฟังก็ได้ไม่ฟังก็ได้ 줌으로 들어도 되고 안 들어도 되고 ฟังผ่านซูมก็ได้ไม่ฟังก็ได้ 그 말씀을 듣는 거에 대해서 그렇게 중요하게 생각을 안 하니까 เพราะว่าไม่ได้คิดว่าการฟังพระคำเนี่ยสำ 그냥 คัญ 생각 사단이 준 생각대로 세상을 살으니까 แล้วใช้ชีวิตตามที่มารซาตานให้ความคิด 이렇게 사는 것이 การใช้ชีวิตแบบนี้ 짐승에 불과하다. ก็ไม่ต่างก็เป็นเพียงแค่สัตว์ค่ะ 내가 나를 위해 사는 거 การที่ฉันใช้ชีวิตเพื่อตัวฉันเอง 진짜 짐승처럼 사는 건데 ก็คือใช้ชีวิตเหมือนกับเป็นสัตว์เดรัจฉาน 진짜 부끄럽다. เป็นเรื่องที่น่าอาย 내가 지금 사단에 속아가지고 ตอนนี้ฉันถูกหลอกโดยมารซาตาน 언제까지 이렇게 살아야 되나. และจะต้องใช้ชีวิตแบบนี้อีกนานแค่ไหน 그런 어떤 생각을 조금이라도 할 수 있을 จ 텐데 ริงๆ น่าจะคิดได้สักนิดหนึ่ง 그런 마음들이 이제 자꾸 죽어가는 거죠. แต่ว่าจิตใจเหล่านี้มันก็ค่อยๆ ตายไป 자, 진짜 이 성경이 오늘 여기 25절에서는 뭐라고 기록됐습니까? อย่างในพระคัมภีร์เนี่ยได้บันทึกเอาไว้ว่าอย่างไรครับ ในบทที่ 광야에서 다 진멸당하는 이스라엘 백성들 15
ประชากรชาวอิสราเอลที่ถูกทำลายจน 왜 สิ้นไป 진멸을 당합니까? ทำไมถึงถูกทำลายไปครับ 가나안 땅에 들어가면 아낙 자손이 있어가지고 ถ้าเข้าไปแผ่นดินคานาอันเนี่ยมีลูกหลานของอานาค 우리가 거기 들어가면 우리가 죽어. ถ้าเราเข้าไปเนี่ยเราจะตาย 그래서 죽기 싫으니까 안 들어가겠다 이거죠. ก็คือเพราะว่าไม่อยากตายก็เลยไม่เข้าไป 그 생각을 믿으니까 พอเชื่อความคิดนี้ 진멸 당하잖아요. ก็เลยถูกทำลายครับ 믿는 하나님의 말씀을 믿는 믿음으로 ด้วยความเชื่อที่เชื่อพระคำของพระเจ้า 자 60만 명이 다 죽지만 ถึงแม้ว่า 600,000 คนจะตายทั้งหมด 누구는 들어갔습니까? แต่ใครครับที่ได้เข้าไป 갈렙과 여호수아 คาเรบแล้วก็โยชัว 두 사람은 들어갔어요. มีแค่2 คนครับที่ เว้ เข้าไปทำไมครับ 우리가 가나안 땅에 들어가면 ถ้าเราเข้าไปในแผ่นดินคานาอัน 그들은 우리의 밥이야. คนเหล่านั้นแหละจะเป็นอาหารของ 그들이 เรา 우리를 보고 벌벌벌 떨고 있어. คนเหล่านั้นเห็นเราแล้วตัวสั่นอยู่ 그걸 믿으니까 พอเชื่อครับ 믿음대로 들어가는 거죠. ก็เข้าไปตามความเชื่อ 말씀을 믿는 사람들은 คนที่เชื่อพระคำครับ 하나님이 말씀을 믿는 믿음대로 그 일을 이루시는 พ 거라. ระเจ้าจะทำงานตามพระคำที่เชื่อครับ 그러나 생각을 믿는 사람들은 แต่สำหรับคนที่เชื่อความคิด 생각대로 그렇게 되는 거예요. มันก็เป็นไปตามความคิดครับ 근데 그게 진짜 어리석고 악한지도 사람들은 분별을 못 한다는 겁니다. แต่ผู้คนก็ไม่สามารถจะแบ่งแยกได้ว่านี่คือสิ่งที่มันเง่าเขลาและชั่วร้ายขนาดไหน 이번에 목사님이 이 요한복음 11장을 얘기하면서 ครั้งนี้เองอาจารย์ก็ได้พูดถึงในยอห์นบทที่ 11 นี้ 어떻게 말씀하신 줄 아십니까? รู้ไหมคะว่าอาจารย์ได้พูดแบบไหน 이 세상에 대통령도 죽어가는 사람을 살릴 수 없다. ไม่ว่าจะเป็นประธานาธิบดีก็ไม่สามารถจะช่วยเหลือคนที่มันกำลังจะตายได้ 한 나라의 왕인데 ทั้งที่เป็นเหมือนกับเป็นกษัตริย์ของประเทศหนึ่ง 그 대통령이 죽어가는 사람을 살리냐? แต่อย่างประธานาธิบดีเนี่ยจะสามารถช่วยเหลือคนที่กำลังจะตายได้เหรอ 대통령이 죽어가는 사람 살려요, 못 살려요? ประธานาธิบดีสามารถช่วยได้ไหมครับ 죽어가는 사람을 못 살려요. ไม่สามารถจะช่วยชีวิตคนที่กำลังจะตายได้ 근데 우리가 แต่พวกเรา 누군데? พวกเราคือใคร 우리는 세상적으로 보면 ถ้าเกิดว่ามองจากทางโลก 대통령보다 능력이 없고 ไม่ได้มีความสามารถเท่าประธานาธิบดี 뭐 지식도 없고 가진 것도 없고 ไม่มีความรู้ไม่มีอะไรเลย 유명한 사람도 아닌데 ไม่ใช่คนมีชื่อเสียง 우리가 แต่พวกเรา 죽은 사람을 살릴 수 있는 권세를 하나님 우리에게 주었다. แต่พระเจ้าเนี่ยได้ให้ฤทธิ์อำนาจที่เราจะสามารถช่วยเหลือคนที่กำลังจะตายได้ 이게 얼마나 놀라운 거냐? นี่เป็นสิ่งที่น่ามหัศจรรย์ขนาดไหน 이게 얼마나 감사한 거냐? เป็นเรื่องที่น่าขอบคุณขนาดไหน 이거 기적 같은 일이다. เป็นเรื่องที่มหัศจรรย์มาก 이걸 믿느냐 이 말이죠. คือหมายว่าเชื่อไหมครับกับสิ่งนี้ 여러분에게 สำหรับทุกท่าน 대통령도 할 수 없는 일을 우리에게 맡겨 주셨습니다. พระเจ้าเนี่ยได้ฝากงานที่แม้กระทั่งประธานาธิบดี 이 ยังทำไม่ 태국의 ได้ 사람들이 죽어가고 있습니다. ประชาชนชาวไทยเนี่ยก็กำลังตายครับ 대통령이 죽어가는 사람을 살릴 수 있습니까? ประธานาธิบดีจะช่วยเหลือคนที่กำลังตาย 뭐 แบบนี้ได้เหรอ 총리가 이 나라의 총리가 죽어가는 이 태국 사람을 살릴 수 있습니까? หรือว่าอย่างนายกเนี่ยจะสามารถช่วยเหลือคนไทยที่กำลังจะตายได้หรือเปล่าครับ 죽어가는 사람을 살릴 수 없어요. ไม่สามารถจะช่วยชีวิตคนที่กำลังจะตายได้ 근데 우리에게 แต่สำหรับพวกเรา 그런 능력을 줬어요. ได้ให้ฤทธิ์อำนาจแบบนั้น 죽어가는 사람을 살릴 수 있는 능력을 우리에게 줬는데 ได้ให้ความสามารถที่จะสามารถช่วยเหลือ 우리가 คนที่จะ 그 ตาย 믿음을 가지고 달려나가면 ถ้าเกิดว่าเรามีความเชื่อนี้แล้ววิ่งออกไป 모든 사람이 우리를 두려워합니다. คนมากมายเนี่ยก็จะกลัวเรา 모든 사람이 우리를 보고 벌벌벌 떱니다. คนมากมายเห็นเราแล้วก็จะตัวสั่น 근데 우리는 지금 어떻게 삽니까? แต่ตอนนี้เราใช้ชีวิตยังไงครับ 친구들은 좋은 집이 있고 เพื่อนมีบ้านที่ดี 친구들은 놀러 가고 เพื่อนไปเที่ยว 나를 보니까 เมื่อมองมาที่ตัวเรา 집도 없고 ไม่มีบ้าน 그래 벌벌벌 떨고 แล้วก็รู้สึกตัวสั่น 원망하고 มีคำบ่น 불평하고 ไม่พอใจ 이렇게 사단이 우리를 그렇게 그 생각으로 이끌어가는 거라. มารซาตานพยายามจะจูงนำเราไปในทางนี้ครับ 왜 가나안 땅에 못 들어갔습니까? ทำไมถึงไม่สามารถเข้าไปในแผ่นดินคานาอั 누구의 น 말을 들었어요? เพราะว่าฟังเสียงของใครครับ 10명의 정탐꾼들의 말을 들어가지고 เพราะว่าฟังเสียงของผู้สอดแนมทั้ง10 คน 38년 동안 떨고 있는 거예요. แล้วก็ตัวสั่นอยู่38 ปี 누구 말을 믿고 그렇게 병신처럼 삽니까? เชื่อคำพูดของใครแล้วใช้ชีวิตเหมือนคนพิการครับ 사단의 말을 듣고 เชื่อคำพูดของมารซาตาน 병신처럼 살면서 และใช้ชีวิตเหมือนคนพิการ 거기서 벗어나고 싶은 마음이 없는 거예요. ไม่มีใจที่อยากจะถอดออกจากตรงนั้น 우리가 그런 마음을 가지고 세상을 지금 살고 ต 있습니다. อนนี้เรามีจิตใจแบบนี้ในการใช้ชีวิตครับ 진짜 우리는
육신의 생각을 다 용납하면서 เราเนี่ยรับคำพูดความคิดของเนื้อหนังทั้งหมด 나를 초라한 사람으로 생각하는 แล้วก็ 거라. คิดว่าเราเป็นคนที่น่าสมเพช 세상의 사람들은 뭐 돈이 있고 권력이 있으니까 그 사람을 이렇게 부러워하고 เพราะว่ามองไปที่คนภายนอกเนี่ยเป็นคนทางโลกเนี่ยมีทั้งเงินมีทั้งอำนาจ แล้วก็อิจฉา 내가 누군지도 모르는 거예요. ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นใครด้วยซ้ำครับ 목사님 우리에게 뭐라고 말씀하셨어요? อาจารย์ได้บอกกับเราว่ายังไงครับ 우리는 대통령이 할 수 없는 일을 할 수 있는 사람이다. พวกเราเนี่ยเป็นคนที่ทำเรื่องเป็นทำสิ่งที่ประธานาธิบดียังไม่สามารถทำได้เลย 우리는 죽은 사람을 살릴 수 있는 권한을 하나님 우리에게 줬다. พระเจ้าเนี่ยได้ทรงให้ฤทธิ์อำนาจที่เราสามารถช่วยเหลือคนที่ 사단이 จะตายได้ 우리가 마음을 합해서 복음을 전하는 걸 무척 두려워하고 있다. มารซาตานเนี่ยกลัวว่าเราจะร่วมใจกันและเผยแพร่ข่าวประเสริฐ 그래서 여러분 마음속에 두려움을 줘가지고 복음을 못 전하게 한다. ทำให้มารซาตานเนี่ยให้ความกลัวกับใจของทุกคนแล้วไม่สามารถเผยแพร่ข่าวประเสริฐ 자 오늘 만약에 여러분들이 ถ้าเกิดว่าวันนี้ทุกท่าน 예배 끝나고 หลังจากจบนมัสการ 피자 먹으러 갑시다. บอกไปกินพิซซ่ากัน 피자박에서 만납시다. เดี๋ยวเจอกันที่ร้านพิซซ่า 거의 다 올 거예요. ก็น่าจะไปกันทั้งหมด 물론 피자 안 좋아하는 사람도 안 올지도 ก็อาจ 모르겠지만 จะมีคนไม่ชอบกินพิซซ่าก็อาจจะไม่ไป 반대로 ในทางกลับกัน 오늘 예배 다 끝나고 เดี๋ยวถ้าจบนมัสการแล้ว 피자박에서 만납시다. เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านพิซซ่า 뭐 하려고요? ทำอะไรครับ 복음 전하려고. ไปเผยแพร่ข่าวประเสริฐ 다 집으로 갈 거예요. ทุกคนก็คงกลับบ้านหมดเลย 내가 ครับ 내일 직장 가야 되는데 บอกเดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันไป 내 ทำงาน 피곤한데요. ฉันเหนื่อย 복음 전하는 일을 무척 두려워하고 싫어하는 ก็ 거라. คือรู้สึกกลัวแล้วก็ไม่ชอบกับการเผยแพร่ข่าวประเสริฐ 그렇게 여러분이 생각을 믿는 동안 ตอนที่ทุกท่านเชื่อความคิดนี้ 38년 동안 병신처럼 살다가 แล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ 38 ปีเหมือนคนพิการ 진멸당할 수밖에 없는 거예요. แล้วก็ถูกทำลายจนสิ้นไป 그게 두렵지 않습니까? อันนั้นไม่กลัวหรอครับ 많은 사람들이 그런 거 두려워하지 แต่ 않습니다. คนมากมายก็ไม่กลัวครับ 그냥 세상의 육체의 쾌락을 위해서 세상을 사는 걸 좋아하지. ชอบที่จะใช้ชีวิตตามความสบายของเนื้อหนัง 성경에서 일락을 잠시의 육신의 쾌락을 좋아하는 사람은 살았으나 죽은 자라고 그랬어. 그 말 그대로 그해. ก็อย่างในพระคัมภีร์ครับ 육신의 쾌락 잠시의 어떤 그 즐거움을 위해 산다면 ถ้าเกิดว่าอย่างคนที่ใช้ชีวิตเพื่อความสนุกสนานสบายของเนื้อหนัง 그런 사람은 살아있는 것 같지만 죽은 자다 이 말이에요. อย่างคนนี้ดูเหมือนว่าจะมีชีวิตอยู่แต่คือคนตาย 근데 내가 죽었다고 생각 안 해요. แต่ก็ไม่คิดว่าฉันเนี่ยตายแล้ 내가 ว 짐승이라고 생각지도 안 하고. ไม่คิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นเหมือนสัตว์เดรัจฉาน 이렇게 세상에 사는 사람이 다 그렇게 사는데 내가 뭐가 잘못됐습니까? ก็คนบนโลกใบนี้ก็ใช้ชีวิตแบบนี้แล้วฉันทำอะไรผิดเหรอ 그런 어떤 생각에 이끌려서 살지 ก็ถูกลากไปโดยความคิดนี้ 하나님의 말씀을 믿는 믿음으로 살지 않습니다. ไม่ได้ใช้ชีวิตโดยความเชื่อที่เชื่อในพระคำของพระเจ้า 그래서 목사님 이번에 계속 강조하셨습니다. รอบนี้เองที่อาจารย์ก็คือได้เน้น 우리는 작은 예수입니다. พวกเราเนี่ยเป็นพระเยซูองค์น้อย 예수님이 죽은 나사로에게 가가지고 พระเยซูเนี่ยได้ไปหาลาซารัสที่ตายแล้ว 나사로야 일어나라. ลาซารัสจงลุกขึ้น 마리아하고 마르다나 주위 사람들은 ไม่ว่าจะเป็นคนรอบข้างมาเรียมาเรธา 그 말을 듣고 ฟังคำนั้น 비웃었죠. ก็ได้แต่หัวเราะเยาะ 어떻게 죽은 자가 살아나냐. คนตายจะลุกขึ้นมาได้ยังไง 예수님이 마르다에게 말했어요. พระเยซูได้พูดกับมาธาว่า 야 마르다야 มาธา 네 동생이 지금 무덤 속에 있는데 น้องของเธอตอนนี้อยู่ในหลุมฝังศพ 그 돌을 옮겨라. ให้ย้ายหินที่ปิดหลุมฝังศพออก 그러니까 마르다가 뭐라고 말했어요? มาธาได้พูดว่าอย่างไรครับ 죽은 지가 사흘이 돼가지고 ตายมาแล้ว3 วัน 냄새가 나고 썩었는데 เน่าจนกลิ่นเหม็น 돌을 옮긴다고 살아나서 나오겠습니까? จะย้ายหินแล้วคือเขาจะยังไงเขาจะฟื้นขึ้นมาแล้วออกมาเหรอคะ 마르다가 예수님의 말씀을 믿습니까? มาธาได้เชื่อพระคำของพระเยซูไหมครับ 안 믿어요. ไม่เชื่อครับ 그것처럼 เหมือนกันครับ 우리는요 พวกเรา 하나님 말씀 안 믿고 ไม่เชื่อพระคำของพระเจ้า 생각을 믿습니다. เชื่อความคิด 에이 나는
복음 못 전해. ฉันเนี่ยเผยแพร่ข่าวประเสริฐไม่ได้หรอก 난 육신을 사랑해. ฉันเนี่ยรักเนื้อหนัง 나에게서는 육신의 냄새밖에 안 나. มีแต่กลิ่นแค่เนื้อหนังออกมาจาก 내가 ฉัน 복음 전한다고 사람이 구원 받겠나? ฉันเผยแพร่แล้วใครจะได้รับความรอด 아무도 구원 안 받아. ไม่มีใครได้รับความรอดหรอก 우리는 그 생각을 믿지. เราเชื่อแค่ความคิดนี้ครับ 그 모든 것 다 แต่ทุกสิ่งทุกอย่าง 죽었어. ตายทั้งหมด 하나님이 그걸 다 진멸했어. พระเจ้าเนี่ยได้ทำลายจนสิ้น 너는 แล้ว 새로운 사람이야. เธอเป็นคนใหม่แล้ว 옛사람은 죽었고 คนเก่าได้ตายไป 너는 새로운 เธ 피조물이야. อเป็นสิ่งสร้างใหม่ 자, 고린도 후서 6장을 보겠습니다. จะขอดูในโคริน2 โครินนะครับ 5장 15절입니다. 고린도 후서 5장 15절. ใน2 โครินบทที่5ข้อที่15ครับและพระองค์ได้ทรงวายพระชนเพื่อคนทั้งปวง เพื่อคนเหล่านั้นที่มีชีวิตอยู่จะมิได้อยู่เพื่อประโยชน์แก่ตัวเองอีกต่อไป แต่จะอยู่เพื่อพระองค์ผู้ทรงสิ้นพระชนและทรงเป็นขึ้นมาเพราะเห็นแก่เขาทั้งหลาย 예수님 우리를 대신해서 죽으셨습니다. พระเยซูได้สิ้นพระชนแทนพวกเราครับ 왜 대신해서 죽었습니까? ทำไมถึงได้สิ้นพระชนแทนพวกเรา 뭘 위해서? เพื่ออะไรครับ 너희는 이제 자신을 위해서 더 이상 살지 말아라. เพื่อที่จะไม่มีชีวิตอยู่เพื่อประโยชน์ของตัวเองอีกต่อไป 근데 우리는 시간을 누구를 위해서 แต่ 씁니까? ถ้าเรามีเวลาเราจะทำยังไงครับ 일요일 날 예배 보여야 되는데 จริงๆแล้ววันอาทิตย์ต้องนมัสการ 예배 볼 생각 안 하고 ไม่คิดถึงการนมัสการ 놀러 가겠다는 거죠. คิดว่าจะไปเที่ยว 누구를 위해서 사는 겁니까? ใช้ชีวิตเพื่อใครครับ 나를 위해서, ใช้ชีวิตเพื่อตัวเอง 육신을 위해서. ใช้เพื่อชีวิตเพื่อเนื้อหนัง 육신을 위해서 사는 거 การที่ใช้ชีวิตเพื่อเนื้อหนัง 죽었다. นั่นตายไปแล้ว 사람 믿어요? 그 말씀을 믿어요? คนจะเชื่อไหมครับพระคำนี้ 안 믿고. ไม่เชื่อ 난 육신대로 사는 거 좋아. อ๋อฉันเนี่ยชอบใช้ชีวิตตามเนื้อหนัง 육신의 쾌락 사는 게 즐거워. การใช้ชีวิตเพื่อความสบายของเนื้อหนังเนี่ยมันดีมันสนุก 그걸 믿지. เชื่อแค่นี้ครับ 여기 성경 그 말씀 그대로 이제 예수님이 우리를 대신하여 죽은 것은 แต่ในพระคำครับตามในนี้เลยและพระองค์ได้ทรงวายพระชนเพื่อคนทั้งปวง 자신을 위해 살지 않기 위해서 เพื่อให้คนเหล่านั้นมีชีวิตอยู่มีได้เพื่อตนเอง 그렇게 이미 이렇게 우리를 그렇게 만들어 놨는데 ได้บอกว่าได้สร้างเราให้เป็นแบบนี้แล้วครับ 쉽게 얘기하면 พูดง่ายๆครับ 우리는 다시 거듭났습니다. พวกเราได้บังเกิดใหม่แล้ว 거듭나기 전에는 ก่อนที่จะบังเกิดใหม่ 내 육신의 쾌락을 위해 살았습니다. ใช้ชีวิตเพื่อความสบายของเนื้อหนัง 나를 위해 살았어. ใช้ชีวิตเพื่อตัวเอง 근데 거듭났다는 것은 แต่การที่เราได้บังเกิด 다시 ใหม่ 태어난 사람입니다. กลายเป็นคนที่เกิดใหม่ครับ 다시 내어났으면 ถ้าเกิดใหม่ 이제 แล้ว 나를 위해 사는 게 아니고 ไม่ใช่ใช้ชีวิตด้วยตัวเอง 복음을 위해 살고 ไม่ได้เพื่อตัวเองแต่ใช้ชีวิตเพื่อ 다른 ข่าวประเสริฐ 사람을 위해서 살도록 만들어졌습니다. ได้สร้างให้เราใช้ชีวิตเพื่อคนอื่นมากมาย 그러면 그렇게 만들어졌으면 그렇게 살아야 되는데 ถ้าเกิดว่าสร้างมาแบบนี้ก็ต้องใช้ชีวิตแบบนี้ 그렇게 안 사는 거예요. แต่ก็ไม่ใช้ชีวิตตามนี้ครับ 오히려 내 자신을 위해서 육신의 쾌락을 위해 사는 게 좋게만 보이지. ก็เลยมองแค่ว่าใช้ชีวิตเพื่อตัวเองเพื่อเนื้อความสบายของเนื้อหนังดีกว่า 복음을 위해 사는 거. การใช้ชีวิตเพื่อข่าวประเสริฐ 그게 진짜 행복이다. คือความสุขที่แท้จริง 이걸 믿습니까? เชื่อไหมครับ 안 믿습니다, 사람들이. คนก็ไม่เชื่อครับ 자, 17절을 봐봐요. ดูในข้อที่17ครับ 그런즉 누구든지 그리스도 안에 있으면 새로운 피조물이라. เหตุฉะนั้นถ้าผู้ใดอยู่ในพระคริสต์ผู้นั้นก็เป็นคนที่ถูกสร้างใหม่แล้ว 보라 새 것이 되었도다. 이전 것은 지나갔으니 새 것이 되었도다. สิ่งสารพัดที่เก่าๆก็ล่วงไปนี่แน่กลายเป็นสิ่งใหม่ทั้งสิ้น 자, 18절. และในข้อที่ 18 ทั้งสิ้นนี้เกิดมาจากพระเจ้าผู้ทรงให้เราคืนดีกันกับพระองค์ ทางพระเยซูคริสต์และทรงโปรดประทานให้เรามีพันธกิจเรื่องการคืนดีกัน 어떤 직책을 줬다는 거예요? ได้ให้เรายังไงนะครับ 큰디간이라는 이런 직책을 준 건데 ให้เราได้คืนดีกัน 이게 무슨 말이에요? คือหมายความว่ายังไงครับ 복음을 전해가지고 ก็คือเผยแพร่ข่าวประเสริฐ 사람들이 구원을 받으면 และถ้าผู้คนได้รับความรอด 하나님과 그 사람이 하나가 되는 거예요. ก็คือให้คนคนนั้นเนี่ยก็จะเป็นหนึ่งเดียวกันกับพระเจ้า 그럼 다시 살아난다는 거예요. หมายความว่าก็คือฟื้นคืนมีชีวิตขึ้นมา 죽어 있는 사람이 คนที่ตาย 다시 살아나는 그런 직책을 우리에게 줬다는 거예요. ก็คือให้หน้าที่กับเราที่เราสามารถที่จะ
ช่วยชีวิตคนที่ตายขึ้นมาได้ 이런 직책을 대통령에게 안 줬어요. ไม่ได้ให้หน้าที่นี้กับประธานาธิบดีครับ 총리에게 안 줬어요. ไม่ได้ให้กับนายก 우리에게 줬다는 겁니다. ให้กับพวกเราครับ 진짜 이걸 우리에게 줬다는 것을 기쁜 마음으로 받아가지고 ก็การที่ให้สิ่งนี้กับเราแค่รับมาด้วยใจที่ยินดี 그걸 기쁘게 복음을 전하면 และถ้าเกิดเผยแพร่ข่าวประเสริฐด้วยความยินดี 우리는 진짜 행복한 사람이 됩니다. พวกเราจะเป็นคนที่มีความสุข 그런 행복을 줬는데 ให้ความสุขนี้ 그런 มา 행복은 누리려고 생각 안 하고 ไม่คิดจะมีความสุขโดยผ่านทางสิ่งนี้ 여행 다니면서 오는 그 기쁨 ความสุขที่ผ่านทางการไปเที่ยว 그걸로 행복해지려고 하는 거예요. คิดว่าจะมีความสุขเพียงสิ่งนี้ 그건 세상의 사람들이 즐거워하고 기뻐하는 거지. นั่นคือสิ่งที่คนบนโลกใบนี้คือมีความสุขครับ 이게 그리스도인들이 가져야 될 마음은 아닌데 ไม่ใช่ใจที่คริสเตียนจะมี 우리는 그런 걸 더 좋아하게 돼 있는데 แต่ว่าเราเนี่ยชอบสิ่งเหล่านี้มากกว่า 근데 여기서 중요한 것은 แต่สิ่งสำคัญครับ 그런 마음들 ใจแบบนั้น 하나님이 다 진멸하고 พระเจ้าเนี่ยได้ทำลายทั้งหมด 새로운 마음을 우리에게 주었다는 거예요. และได้มอบจิตใจใหม่ให้เราแล้วครับ 복음 전하는 게 가장 행복한 마음을 우리에게 줬는데 ให้จิตใจที่ว่าการเผยแพร่ข่าวประเสริฐเนี่ยมีความสุขที่สุดมาแล้ว 그걸 안 믿는 거예요. แต่ก็ไม่เชื่อครับ 마르다는 예수님이 돌을 옮겨놓으라고 말했을 때 มาธาเองตอนที่พระเยซูบอกให้เอาหินออก 살아날 걸 안 믿는 거예요. ไม่เชื่อว่าจะฟื้นคืนมาอีกครั้ง 아, 우리 동생이 죽은 지가 사흘이 돼가지고 น้องฉันตายมา3 วันแล้ว 냄새 나는데 뭐들어 옮깁니까? กลิ่นเหม็นแบบนี้จะย้ายทำไม 그것처럼 뭔가 에이 나는 육신을 사랑하는데 ฉันเนี่ยรักเนื้อหนัง 내가 뭐 복음 전하면 사람 구원 ฉัน 받겠습니까? เผยแพร่ข่าวประเสริฐใครจะได้รับความ 에이 รอด 안 받아요. ไม่ได้หรอก 사람들이 날 싫어해요. ผู้คนเนี่ยเกลียดฉัน 내가 복음을 전하는 걸 사람들이 기뻐한다고 안 믿습니다. ผู้คนไม่เชื่อว่าการเผยแพร่ข่าวการเผยแพร่ข่าวประเสริฐแล้วผู้ 모든 คนจะยินดี 사람들이 우리를 두려워하면서 ผู้คนเนี่ยคนทั้งหมดเนี่ยหวาดกลัวพวกเรา 우리가 그 가나안 땅에 들어가면 ถ้าเกิดว่าเราเข้าไปในแผ่นดินคานาอัน 가나안 땅을 얻을 수 있는 거예요. จะสามารถได้รับแผ่นดินคานาอัน 그런 ครับ 것처럼 เหมือนกันครับ 우리가 기쁨을 가지고 복음을 전하면 ถ้าเกิดว่าเราเผยแพร่ข่าวประเสริฐด้วยใจที่ 죽은 ยินดี 사람이 살아나요. คนตายก็จะฟื้นขึ้นมา 그때 얼마나 행복합니까? ตอนนั้นจะมีความสุขขนาดไหนครับ 아프리카에 그 의사들이 의료봉사를 한국 의사들이 의료봉사를 갑니다. อย่างคุณหมอจากประเทศเกาหลีเนี่ยก็จะไปที่ทวีปแอฟริกาเพื่อที่จะไปเป็นแพทย์อาสาครับ 비행기 값이요. ก็อย่างค่าตั๋วเครื่องบิน 능센 바가 넘어요. เกิน 100,000 บาท 그러면 가서 또 회비도 내야 되고. ก็จะต้องไปจ่ายค่าเข้าร่วม 그러면 그래 의료봉사 가면 병원 또 일을 못하면 월급도 못 받고 돈을 못 버는데 เพราะว่าอย่างเวลาไปงานอาสาเนี่ยก็จะไม่ได้ทำงานที่โรงพยาบาลแล้วก็จะไม่ได้เงินเดือนด้วย 그 시간에 의료봉사 안 가고 돈 벌으면 더 돈 많이 벌 수 있는데 ก็คือถ้าเวลาแบบนั้นไม่ได้ไปเป็นแพทย์อาสาแล้วทำงานเนี่ยคงหาเงินได้เยอะ 의료봉사를 간단 말이죠. แต่ก็สุดท้ายก็ไปเป็นแพทย์อาสา 근데 의료봉사를 가보면 แต่ถ้าเกิดไปเป็นแพทย์อาสาครับ 막 100명씩 쭉 줄 서 있으면 คนก็จะมาต่อคิวกันเป็น100 คน 밥 먹을 시간도 없대요. ไม่มีเวลาจะกินข้าวด้วยซ้ 밥 먹고 고치시면 될 거 아니에요. 식사하십시오. ำก็คือกินข้าวก่อนแล้วค่อยมารักษาก็ได้กินข้าวเถอะ 이렇게 많은 사람이 줄 서 있는데 밥이 안 넘어가요. ก็คือเวลาคนมายืนรอเยอะขนาดนี้ก็กินข้าวไม่ลงแล้วครับ 밥을 굶어가면서 แล้วก็อดข้าวไปด้วย 계속 그 환자들을 치료해 주는 거라. แล้วก็รักษาคนป่วยเรื่อยๆครับ 하루 종일 피곤하고 배고플 텐데 ทั้งวันเนี่ยก็จะหิวแล้วก็เหนื่อย 왜 그렇게 의료 봉사를 합니까? แต่ทำไมยังถึงทำงานแพทย์อาสาครับ 그 의사들이 뭐라고 하냐면 พวกหมอเหล่านั้นได้พูดแบบนี้ครับ 배고파도 ถึงแม้ว่าจะหิว 그들이 치료를 받고 너무 기뻐하는 걸 보면 เห็นว่าพวกเขาได้รับการรักษาแล้วพวกเขามีความสุข 배고픔을 잊습니다. ก็จะลืมความหิวไปเลย 그 사람들 얼굴만 보면 แค่เห็นหน้าคนเหล่านั้น 너무 행복합니다. ก็มีความสุขมาก 돈을 많이 들여가면서 봉사하는데도 ทั้งที่ทำงานอาสาแล้วก็จ่ายเงินเยอะครับ 또 반대로 또 손해도 돈의 물질적인 많은 손해가 있어도 แล้วก็มีความเสียหายครับหรือว่ามีขาดทุนกับทางการเงิน
사람들이 한 사람 병이 나아서 기뻐하는 걸 보면 แต่เห็นว่ามีคนคนหนึ่งเนี่ยหายจากโรคแล้วก็มีความสุข 행복하다는 거죠. เขาก็รู้สึกมีความสุขครับ 저는 오늘 이런 얘기를 더 하고 싶습니다. วันนี้ผมอยากจะพูดเรื่องนี้ครับ 행복을 느끼는 사람이 있고 행복을 줘도 행복을 못 느끼는 사람이 있습니다. มีคนที่รู้สึกถึงความสุขกับคนที่ต่อให้ความสุขแล้วเขาไม่รู้สึกถึงความสุขก็มีครับ 행복을 줘도 ต่อให้จะให้ความสุขกับเขา 행복을 못 느끼고 사는 사람이 많아요. ก็จะมีคนที่ไม่สามารถจะรู้สึกถึงความสุขและใช้ชีวิต 우리에게 행복을 언제 행복할 수 있도록 하나님이 우리에게 기회를 줬습니까? พระเจ้าเนี่ยให้โอกาสกับพวกเราที่จะรู้สึกถึงความสุขตอนไหนครับ 복음을 전할 때 ตอนที่เราเผยแพร่ข่าวประ 행복할 เส 수 ริฐ 있도록 만들어 놨는데 ทำให้เราสามารถมีความสุขได้ 우리는 복음 전하는 거 싫어하니까 แต่เราไม่ชอบที่จะเผยแพร่ข่าวประเสริฐ 행복을 느낀 적이 없는 ก็ 거라. เลยไม่เคยรู้สึกถึงความสุข 그러니까 이제 놀러 다니면서 행복해지려고 하는 거죠. ก็อยากที่จะไปเที่ยวเพื่อจะรู้สึกถึงความสุข 행복을 어디서 느껴야 되는지를 구분을 잘 ไม่ 못하니까 สามารถจะแบ่งได้ว่าตัวเองเนี่ยจะรู้สึกถึงความสุขตอนไหน 그냥 세상 사람들처럼 세상을 살아가는 것으로 만족하는 거죠. ก็พอใจเหมือนกับการใช้ชีวิตเหมือนกับคนทั้งโลก 진짜 제가 이번에 목사님이 미얀마 오셔서 저녁날 첫 시간에 อย่างตอนที่อาจารย์เดินทางมาที่เมียนมารอบนี้ครับ แล้วก็พระคำตอนเย็นครั้งแรกที่ได้อาจารย์ได้สอน 우리는 행복한 사람입니다. พวกเราเป็นคนที่มีความสุข 대통령이 할 수 없는 일을 하나님 우리에게 맡기셨습니다. พระเจ้าเนี่ยได้ฝากงานที่แม้กระทั่งประธานาธิบดียังทำไม่ได้ให้กับพวก 대통령이 เรา 죽은 사람을 어떻게 살립니까? ประธานาธิบดีจะช่วยเหลือคนที่กำลังตายได้ 우리는 อย่างไร 죽은 사람을 살릴 수 있는 권한을 하나님이 주셨습니다. พระเจ้าเนี่ยได้ให้ฤทธิ์อำนาจที่เราจะสามารถทำให้คนตายได้ฟื้น 예수님이 คืน 죽은 ได้ 나사로를 살렸습니다. พระเยซูเนี่ยช่วยให้ลาซารัสที่ 그 ตายฟื้น 마음 คืน 우리에게도 줬습니다. จิตใจนั้นเองก็ให้กับพวกเราแล้ว 예수님과 똑같은 마음을 우리에게 줬습니다. ได้ให้จิตใจเดียวกันกับพระเยซูกับเรา 그래서 แล้ว 우리는 작은 예수입니다. พวกเราเลยเป็นเยซูองค์น้อย 복음을 전하면 ถ้าเกิดว่าเราเผยแพร่ข่าว 여러분 ประเสริฐ 행복합니다. ทุกท่านจะมีความสุข 이 말씀을 계속 외쳤습니다. อาจารย์ก็ตะโกนพระคำนี้เรื่อยๆครับ 여러분이 오늘 이 말씀을 그대로 마음에 받아들인다면 ถ้าเกิดว่าทุกท่านรับพระคำวันนี้เข้าไปในจิตใจ 여러분은 진짜 행복하게 세상을 살 수 있습니다. ทุกท่านจะสามารถใช้ชีวิตบนโลกใบนี้อย่างมีความสุข 뭐 ครับ 좋은데 여행 안 다녀도 ต่อให้ไม่จำเป็นจะต้องไปเที่ยวที่ดี 진짜 행복하도록 되어 있습니다. ๆ ก็มีความสุขครับ 그런데 이런 말씀을 믿지 않고 แต่ว่าไม่เชื่อพระคำเหล่านี้ 에이 난 내가 복음 전한다고 해서 사람들이 구원받겠나? แต่ฉันเผยแพร่ข่าวประเสริฐคนจะได้รับความรอดเหรอ 난 육신적이야. ฉันเนี่ยเนื้อหนัง 나에게서 육신적인 냄새밖에 안 나. มีแต่กลินเนื้อหนังออกมาจากฉัน 에이 난 복음 전해도 구원을 못 받아. ต่อให้ฉันเผยแพร่ไม่มีใครได้รับหรอกความ 내가 รอด 어떻게 작은 예수나? ฉันจะเป็นพระเยซูองค์น้อยยังไง 난 그런 일 못해. ฉันทำไม่ได้ 내가 복음 전해서 죽은 사람이 어떻게 살아나겠나? ฉันเผยแพร่แล้วคนตายจะฟื้นขึ้นมายังไง 자꾸 그런 생각을 믿으면 ถ้าเกิดว่าเชื่อความคิดนี้เรื่อย 그 ๆครับ 생각대로 되는 겁니다. ก็จะเป็นไปตามความคิด 그러나 진짜 여러분이 오늘 제가 얘기하는 이 말씀을 그대로 믿는다면 แต่ถ้าทุกท่านเชื่อพระคำที่ผมสอนในวันนี้ 여러분은 예수님처럼 살 수 있습니다. ทุกท่านสามารถใช้ชีวิตเหมือนพระเยซูได้ครับ 그래서 죽어가는 많은 사람들이 และคนมากมายที่กำลังจะตาย 여러분을 통해서 살아날 것입니다. ก็จะมีชีวิตขึ้นมาอีกครั้งผ่านทางทุก 그때 ท่าน 진짜 행복한 것입니다. ตอนนั้นเนี่ยจะมีความสุขที่ 그런 แท้จริง 행복을 느끼고 누리고 살기를 바랍니다. ผมหวังว่าทุกคนใช้ชีวิตโดยความสุขแบบนี้ครับ 네, 오늘 여기까지만 วัน 하겠습니다. นี้ขอเท่านี้ครับ 기도 한번 드리겠습니다. อธิษฐานครับ 하나님 감사합니다. ขอบคุณพระเจ้าพระบิดา 우리는 육신의 생각을 따라서 살 때가 많습니다. มีหลาย ๆ ครั้งที่เราใช้ชีวิตตามความคิดของเนื้อหนัง 육신의 즐거운 것이 행복을 준다고 믿습니다. เชื่อว่าความสนุกสนานของเนื้อหนังจะให้ความสุขกับเรา 우리가 복음을 전할 때 가장 행복하다고 믿지 않습니다. ไม่เชื่อว่าตอนที่เราเผยแพร่ข่าวประเสริฐจะมีความสุขที่ 우리가 สุด 죽은 사람을 살릴 거라고 분명히 말씀하셨는데 ทั้งที่พระองค์ได้พูดอย่างชัดเจนแล้วว่าเราจะสามารถทำให้คนตายฟื้นคืน 우리는 มาได้ 그걸 믿지 않고 พวกเราไม่เชื่อครับ 복음을 전하는 걸 참 두려워합니다. รู้สึกกลัวที่จะเผยแพร่ข่าวประเสริฐ 복음 전하는 거 무척 싫어합니다. ไม่ชอบที่จะเผยแพร่ข่าวประเสริฐ 이게 사단이 준 마음인데 นี่คือใจที่มารซาตานให้ 우리가 말씀을 믿는 믿음으로 나가면 ถ้าเกิดว่าเราออกไปด้วยความเชื่อในพระค 그 두려움도 사라지고 ำความกลัวนั้นจะหายไป 그 복음을 전하기 싫어하는 마음도 다 제거가 돼서 จิตใจที่ไม่อยากจะเผยแพร่ข่าวประเสริฐจะถูกกำจัดออกไปทั้งหมด 그러면서 우리 마음에 참 기쁘고 행복한 삶을 살 수 있습니다. และจิตใจของเราก็จะมีแต่ความสุข
하나님 우리를 그렇게 이끌어 주시기를 바랍니다. ขอให้พระองค์จงนำชีวิตของพวกเราแบบ 사단이 นี้ 자꾸 우리 생각을 따라서 살게 하는데 มารซาตานพยายามให้เราใช้ชีวิตตามความคิดของเรา 거기서 벗어나서 ขอให้พวกเราออกจากตรงนั้น 하나님 말씀을 믿는 마음으로 ด้วยใจที่เชื่อในพระคำของพระองค์ 행복하게 살 수 있도록 축복해 주시기를 และ 바랍니다. ให้พระองค์อวยพระพรเราให้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข 오늘 우리에게 이런 말씀을 주신 걸 ข 감사합니다. อบคุณพระองค์ที่ให้พระคำในวันนี้ 예수님의 이름으로 기도했습니다. อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์ 아멘.